สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือหลอด LED นะ T8 หลอด LED แบบนี้ออกแบบเอาไว้ทดแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบดั้งเดิมเพราะว่าความยาวช่วงของขาช่วงของเขี้ยวมันจะเข้ากับรางเดิมได้เลยแต่การนำไปเปลี่ยนเลยโดยตรงนั้นทำไม่ได้นะครับเราจะต้องมีการดัดแปลงการดัดแปลงนั้นง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในวิดีโอนี้แต่พอพูดถึงหลอด LED หลายคนนั้นมีประสบการณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่บางคนบอกว่ามันประหยัดไฟก็จริงแต่มันต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะใช้ไป3เดือน6เดือนแสงสว่างที่เคยสว่างจ้าก็สว่างน้อยลงริบหรี่หรือบางท่านเจอประสบการณ์ว่าใช้ไปได้ไม่นานหลอดก็ไม่ติดต้องคอยเปลี่ยนใหม่ในท้ายวิดีโอนี้ผมจะแนะนำวิธีการเลือกซื้อหลอด LED ดูมาตรฐานอย่างไรให้ได้หลอดที่มีคุณภาพดีมาตรฐานสูงเชิญชมรายละเอียดในวิดีโอนี้ครับหลอด LED แบบ T8 จะมีการจ่ายไฟอยู่2ลักษณะนะครับแบบแรกก็คือไฟเข้าด้านเดียวกับอีกแบบหนึ่งไฟเข้า2ด้านทั้ง2แบบนี้จะต้องใช้รางไฟที่ออกแบบมาเฉพาะของตัวเองก็คือห้ามใช้รางสลับกันเด็ดขาดถ้าใช้รางสลับกันบางกรณีนั้นอาจจะแค่ไฟไม่ติดแต่บางกรณีนั้นอาจจะทำให้เกิดการช็อตอย่างรุนแรงหรือที่เรียกว่าขั้วระเบิดก็เคยมีมาแล้วไดอะแกรมการต่อสายของหลอดนีออนหรือว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นั้นเป็นอย่างนี้นะครับสายลายคือสาย L จะมาผ่านสวิตช์และออกจากสวิตช์จะเข้าอุปกรณ์สำคัญตัวหนึ่งเรียกว่าบาลานซ์และก็จะมาเข้าที่ขา1ขาของหลอดฟลูออเรสเซนต์และก็จะมีไส้หลอดเพื่อต่อไปยังขาอีกขาหนึ่งนะครับจากนั้นก็มาที่สตาร์เตอร์แล้วก็มาครบวงจรที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีสายนิวตรอนคือสาย N มารออยู่แล้วและตรงนี้ก็จะเป็นไส้หลอดเมื่อเปิดสวิตช์สตาร์เตอร์ทำงานหลอดไฟก็จะติดคราวนี้มาดูวงจรของที่เป็นหลอด LED กันบ้างนะครับถ้าท่านซื้อหลอด LED T8 แบบที่ไฟเข้าด้านเดียววิธีการแปลงนั้นง่ายมากแปลงโดยไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้ครีมไม่ต้องไปย้ายตำแหน่งสายใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่แตกต่างตรงนี้นะครับที่เขียนไว้จัมเปอร์ท่านจะต้องถอดสตาร์เตอร์ออกแล้วเอาจัมเปอร์ของหลอด LED มาใส่แทนง่ายมากไม่ต้องย้ายสายมีข้อแม้ว่าการต่อแบบนี้จะต้องเป็นบาลาดแบบรุ่นที่เป็นขดลวดนะครับถ้าเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนั้นใช้ไม่ได้นะครับท่านจะต้องจำสายให้ถึงกันแต่ถ้าเป็นบาลาดแบบเดิมหนักๆที่มีแกนเหล็กใช้ได้ครับเพราะว่าไฟจะผ่านตัวบาลาดแล้วก็มาเข้าที่ LED ถึงแม้ว่าตัวนี้มีไฟผ่านแต่ว่ามันไม่มีผลต่อประสิทธิภาพความสว่างหรือว่าอายุการใช้งานของหลอด LED นะครับเพราะว่ามันกินไฟน้อยมากๆจึงแทบไม่มีผลแต่ถ้าท่านจะถอดได้ก็ยิ่งดีแล้วก็ต่อสายถึงกันหรือว่าเอาสายจากเส้นนี้ไปเข้าที่ L เลยก็จะยิ่งดีครับถ้าไม่ถอดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าต้องการให้เกิดความง่ายเปลี่ยนแค่สตาร์เตอร์เป็นจัมเปอร์แล้วเอาหลอดใส่ได้เลยนะครับแบบที่ไฟเข้า2ด้านก็คือด้านหนึ่งเป็น L ด้านหนึ่งเป็น N ถ้าเป็นไฟเข้า2ด้านท่านแค่ถอดสตาร์เตอร์ออกจะใช้ได้ทันทีนะครับไม่ต้องใช้ไขควงไปเปลี่ยนย้ายสายถอดโน่นถอดนี่ไม่ใช้ทั้งสิ้นนะครับแค่ถอดสตาร์เตอร์ไฟเข้า220โวลต์ทั้ง2ด้านแล้วก็มีลูกศรชี้นะครับหรือเอาชัดๆก็คือให้ดูที่แพ็กเกจที่กล่องนะครับเขียนว่าไฟเข้าทั้ง2ด้านสิ่งที่ต้องทำก็คือถอดสตาร์เตอร์ออกสอดตัวนี้เข้าไปสำหรับหลอด LED T8 ที่มีไฟเข้าทั้ง2ด้านแบบนี้นะมีข้อควรระวังก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสียบขั้วด้านตรงนี้จะมีไฟวิ่งผ่านหลอด LED และก็มาโผล่ที่นี่นะครับถึงแม้บางคนบอกว่าก็มีสวิตช์ตัดต่ออยู่ช่างบางคนนั้นไม่ได้เอาสายลายไปผ่านสวิตช์จึงทำให้มีโอกาสที่ไฟจากฝั่งโน้นวิ่งมาทะลุที่นี่นะครับยกเว้นว่าบางยี่ห้ออย่างเช่น
ยี่ห้อ Hightech เหมือนว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวขณะนี้ที่มีปุ่มขาวๆนี้เป็นปุ่มเซฟตี้ที่ตัดการเชื่อมต่อของไฟระหว่าง2ขั้วเพราะฉะนั้นถ้าผมไปจับตรงนี้นะก็ไฟไม่ดูดเอาละตอนนี้ผมใส่ครับที่เดิมนะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วก็ต้องดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดสะพานไฟแต่ผมเสียบผมเปิดสวิตช์นะครับดูนี่ติดทันทีครับเห็นไหมครับว่าง่ายมากนะครับเพียงแค่ถอดสตาร์เตอร์เท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแบบนี้ใช้เฉพาะบลาดที่เป็นบลาดใหญ่ๆหนักๆคือบลาดที่เป็นขดลวดแกนเหล็กนะครับเพราะว่ามันจะปล่อยไฟให้ผ่านตัวมันเองไปได้แต่ถ้าเป็นบลาดอิเล็กทรอนิกส์นั้นท่านจะต้องเอาสายมารวมกันที่จุดใดจุดหนึ่งรวมกันแบบนี้ในทางที่ดีผมแนะนำว่าให้ถอดออกไปเลยนะครับจะได้ไม่เกะกะไม่สับสนและนำสายไฟ2เส้นนั้นมาต่อเข้าด้วยกันด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าลูกเต๋าส่วนลูกเต๋านั้นไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับเราสามารถแกะออกจากตัวบลาดได้นะครับโดยการขันน็อตตรงนี้ก็เอาไปใช้งานได้ครับลดน้ำหนักแล้วก็จะทำให้ไม่สับสนอีกด้วยนะครับแล้วเปิดติดแล้วครับอันนี้เป็นหลอด Full Fluorescent อยู่เป็นหลอดแบบยาวนะครับก็เอาหลอด LED T8 แบบยาวมาเปลี่ยนสิ่งแรกก็คือปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับต่อมาถอดสตาร์เตอร์ออกนี่แล้วก็ถอดหลอด Full Fluorescent ออกอันนี้เป็นแบบสปริงก็ใช้ดึงออกได้เลยครับหลอด LED T8 ที่มีไฟเข้า2ด้านนี่ลงล็อกแล้วนะครับเราจะต้องดึงปุ่มขาวนี้ลงเพื่อเป็นการเชื่อมต่อสะพานไฟนี่ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับแบบที่ขั้วไฟเข้า2ด้านนั้นง่ายสุดนะครับเพียงแค่ถอดสตาร์เตอร์ออกเท่านั้นเองนะครับมีข้อแม้ว่าตัวบลาดต้องเป็นบลาดแบบขดลวดถ้าเป็นบลาดอิเล็กทรอนิกส์เราต้องถอดสายออกแล้วก็จ้ำรวมกันนะครับส่วนนี้เป็นรางสำหรับหลอด LED โดยเฉพาะนะครับจะเห็นว่ามีลักษณะความแตกต่างก็คือขนาดเล็กกว่าเพราะว่าไม่ต้องเผื่อในที่สำหรับติดตั้งสตาร์เตอร์และก็บลาดนั่นเองนะครับเห็นว่าสายไฟเส้นหนึ่งเนี่ยไปที่ขาต่ออีกฝั่งโน้นนั่นแสดงว่ารางอันนี้ใช้กับหลอด LED T8 แบบไฟเข้า2ด้านแต่ถ้าเราจะดัดแปลงก็ทำได้นะครับโดยการเอาสายเส้นนี้นะครับแทนที่จะไปเสียบกับขั้วไฟที่อยู่ฝั่งโน้นเราย้ายมาแล้วโดยการดึงตัวนี้ออกแล้วก็เอามาเสียบที่นี่นะครับก็จะกลายเป็นรางแบบไฟเข้าด้านเดียวได้นะครับก็คือมันสามารถแปลงกันได้โดยการย้ายสายนั่นเองครับเวลาติดตั้งก็สามารถที่จะขันสกรูเข้าไปตรงนี้โดยตรงก็ได้หรือว่าจะติดกิ๊บล็อกเข้ากับจุดที่ติดตั้งก่อนแล้วก็เอารางไปหนีบแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับผมเพิ่มแสงสว่างให้กับเวิร์กช็อปที่บ้านผมของเดิมมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสว่างไม่พอแนะนำว่าจะต้องปิดเบรกเกอร์นะครับเพราะว่าปิดสวิตช์อย่างเดียวนั้นบางทีอาจจะมีไฟออกมาจากอีกสายหนึ่งผมติดโดยใช้กิ๊บล็อกนะครับเพราะว่าสามารถที่จะขยับเก็บสายไฟได้แนบสนิทนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมติดตั้งวันนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับจะใช้หลอดขนาด18วัตต์เปลี่ยนทั้งรางเพราะว่ารางเดิมมันเก่าทรุดโทรมสุดยอดท่านผู้ชมจะเห็นว่าที่ผมติดตั้งทุกจุดวันนี้
ล้วนแล้วแต่เป็นหลอด LED T8 ที่เป็นแบบไฟเข้า2ด้านทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือหลอดยาวแบบ18วัตต์แล้วก็หลอดสั้น9วัตต์ไฟเข้าฝั่งนี้1เส้นฝั่งนี้1เส้นผมไม่มีตัวอย่างของหลอด LED แบบไฟเข้าด้านเดียวมาแสดงให้ท่านผู้ชมเพราะว่าที่บ้านผมมีแบบนี้แบบเดียวเหตุผลก็คือไม่ใช่ว่าแบบไหนจะดีกว่าอย่างไรมันดีและเสียพอๆกันนะครับแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกแบบไหนเท่านั้นเองแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่อยากที่จะเอาหลอดไฟ2ประเภทมาไว้ที่บ้านผมคือมันต้องเสียเวลาจำว่าอันนี้รางแบบด้านเดียวอันนี้รางแบบ2ด้านใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยและเหตุผลที่สำคัญก็คือถ้ารางไฟของบ้านท่านผู้ชมเป็นแบบไฟเข้าด้านเดียวแล้วเราเอาหลอดแบบไฟเข้า2ด้านไปเสียบเมื่อไหร่มันจะช็อตรุนแรงมากเพราะว่าขั้ว2ฝั่งนี้มันเป็นขั้วเดียวกันมันต่อถึงกันฝั่งนี้ก็จะต่อถึงกันเพราะมันคือสายไฟเส้นหนึ่งที่ไปแย่ปลั๊กเสียบปุ๊บก็ระเบิดปั๊บทันทีนะครับคือมันช็อตอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคงมีประสบการณ์การใช้งานหลอด LED และมีปัญหาอย่างเช่นใช้ไปไม่นานแล้วความสว่างลดลงหรือว่าใช้ไปไม่นานแล้วไฟกระพริบบางท่านอาจจะเจอว่าใช้ไปไม่นานแล้วหลอดขาดไปเลยก็มีครับปัญหานั้นเกิดจากการใช้หลอด LED ที่ไม่มีคุณภาพที่ไม่ได้มาตรฐานผมแนะนำว่าให้ท่านซื้อสินค้าจากร้านที่น่าเชื่อถือและตรวจสอบว่าเขาได้รับมาตรฐานหรือไม่มาตรฐานตัวแรกคือ TIS 1955-2551ส่วนมาตรฐานตัวที่2คือ TIS 2779-2562หลอด LED T8 ที่ดีนั้นจะต้องผ่านมาตรฐานทั้ง2ตัวนี้นะครับโดยเราสามารถตรวจสอบได้ว่าได้รับมาตรฐานจริงหรือไม่ด้วยการสแกน QR Code นี้รายละเอียดของหลอด LED T8 High-Tech ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้ High-Tech นั้นเป็นแบรนด์ภายใต้บริษัทไทยอิเล็กทริกซิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2546ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้ายาวนานกว่า30ปีอยู่บนถนนรามอินทรากรุงเทพนี่เองครับสเปคที่น่าสนใจคือมีสะพานไฟเพิ่มความปลอดภัยในการติดตั้งทนต่อไฟกระชากได้ถึง 1,000 โวลต์รองรับไฟตกไฟเกินอยู่ในช่วง180ถึง265โวลต์ชั่วโมงการใช้งาน 25,000 ชั่วโมงถ้าตีว่าเราใช้งานวันละ8ชั่วโมงก็จะได้ประมาณ8ปีและมีการรับประกันยาวนานถึง2ปีถ้าหากท่านซื้อสินค้าวันนี้จนถึงวันที่31มกราคม2567และพบว่าสินค้าของท่านเสียทางบริษัทHigh-Tech จะเปลี่ยนให้ท่าน2เท่าก็คือเสีย1เปลี่ยน2โปรโมชั่นเสีย1เปลี่ยน2นี้สามารถเปลี่ยนได้ถึงวันที่30เมษายน2567แต่ถ้าท่านซื้อสินค้าในห้างก็จะได้1คือเสีย1เปลี่ยน1บวกคูปองส่วนลดสินค้าจาก High-Tech อีก1ใบสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ